เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2541ครับสมัยนั้นผมยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่ที่โรงปั้นของช่างใหญ่ที่จังหวัดชัยนาทที่นั่นเราปั้นหุ่นขายไม่ว่าจะหุ่นคนเหมือนหุ่นสิงสาราสัตว์ต่างๆและพระพุทธรูปด้วยจนวันหนึ่งได้มีลูกค้าที่เป็นตัวแทนจากทางวัดติดต่อเข้ามาจ้างเราให้ไปปั้นพระพุทธรูปที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วพอดีว่าอาจารย์ของช่างใหญ่ซึ่งเป็นคนที่สอนแกปั้นหุ่นจนได้ดิบได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์และอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับวัดแห่งนั้นด้วยพอดีแกจึงถือโอกาสนี้ไปเยี่ยมเยือนอาจารย์ในรอบเกือบจะ5 ปีครับทีมงานที่เดินทางไปด้วยกันก็จะมีช่างใหญ่พี่อ่างพี่กบและผมรวมทั้งหมด4 คนเรานั่งรถส่วนตัวไปด้วยกันพอไปถึงที่วัดก็ได้คุยรายละเอียดงานกับเจ้าอาวาสจนเรียบร้อยหลังกราบลาท่านแล้วช่างใหญ่ก็พาทุกคนไปที่บ้านอาจารย์ของแกซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดบ้านหลังนั้นตั้งอยู่ลึกเข้าไปในสวนมะม่วงอีกทีหนึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวเมื่อเราไปถึงที่นั่นก็ไม่พบใครสักคนเหลือให้เห็นเพียงหุ่นปั้นรูปคนบ้างรูปสัตว์บ้างวางตั้งอยู่ระเกะระกะตามข้างนอกและข้างในบ้านซึ่งบางตัวก็ได้แค่ขึ้นโครงบางตัวปั้นได้ครึ่งกลางๆรวมทั้งหมดแล้วก็เกือบ10 ตัวไม่มีใครรู้ว่าตัวเจ้าของผลงานเหล่านี้อยู่ที่ไหนดูจากบรรยากาศที่เงียบและตัวบ้านที่รกร้างก็เหมือนจะไม่มีใครอยู่มานานแล้วพอดีว่าตอนนั้นเราบังเอิญไปเจอกับลุงคนหนึ่งที่กำลังฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ที่สวนมะม่วงข้างๆบ้านผมจึงอาสาเป็นคนเดินไปถามว่าเจ้าของบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหนลุงแกเสียไปนานแล้วสัก2 ปี 3 ปีเห็นจะได้แล้วเป็นอะไรกับเจ้าของบ้านเขาเล่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาแกนะครับไม่ได้มาเยี่ยมเยือนแกนานแล้วคราวนี้ช่างใหญ่เป็นคนตอบลุงแกก็พยักหน้ารับรู้ก่อนจะพูดเรื่องหนึ่งที่ทำให้พวกเราแปลกใจไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้มานานแล้วนะนี่คุณเป็นช่างปั้นเหมือนกันเหรอช่วยปั้นหุ่นพวกนี้ให้เสร็จทีแล้วเอาไปถวายให้วัดเถอะคนแถวนี้อยู่กันแทบจะไม่ได้แล้วพวกเราทุกคนต่างงงกับคำพูดของแกก่อนที่ผมจะถามกลับไปยังไงล่ะครับที่ว่าอยู่กันแทบไม่ได้อะพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอกเอาเป็นว่าช่วยหน่อยก็แล้วกันพอไม่มีใครถามอะไรต่อแล้วลุงแกก็เดินจากไปหลังจากนั้นช่างใหญ่ก็พาทุกคนเดินสำรวจภายในบ้านซึ่งพบว่าข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นอนหมอนมุ้งและอื่นๆถูกขนย้ายออกไปหมดแล้วแม้แต่ประตูหน้าต่างก็ถูกถอดออกไปหมดพื้นที่ในบ้านจึงโล่งแต่แล้วเราก็ไปเจอกับรูปปั้นคนแก่ที่ยืนถือไม้เท้าตัวสูงเท่าคนจริงๆตั้งอยู่ในห้องหนึ่งพอเห็นเพียงเท่านั้นช่างใหญ่ก็รีบยกมือไหว้ทันทีและบอกเราว่านั่นแหละคือรูปปั้นอาจารย์ของแกจากนั้นพวกเราก็ยกมือไหว้ตามๆกันเสร็จจากตรงนั้นพวกเราเดินสำรวจบ้านต่อไปอีกหน่อยก็พบว่าน้ำยังไหลห้องน้ำก็ใช้ได้ตามปกติพอเดินวนกลับมาที่กลางบ้านช่างใหญ่ก็ตัดสินใจบอกให้ทุกคนกางเต็นท์นอนพักกันในบ้านหลังนั้นเพื่อจะอยู่สานต่องานของอาจารย์แกให้เสร็จหลังจากกางเต็นท์และจัดแจงที่พักเรียบร้อยก็เริ่มงานปั้นหุ่นจนผ่านไปถึงตอนเย็นก็ทำเสร็จไปหลายตัวคืนนั้นเราจุดเทียนนั่งคุยกันเพราะที่บ้านไม่มีไฟฟ้าขณะที่คุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยๆทุกคนก็รู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองพวกเราอยู่แต่พอมองดูไปรอบตัวมันกลับมืดไปหมดเราคุยกันต่อไปอีกหน่อยก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมจึงลุกขึ้นช่วยกันจุดเทียนไปตั้งไว้รอบๆแล้วในขณะที่เดินเฉียดไปที่หุ่นปั้นเด็กผู้ชายคนหนึ่งขนาดสูงเท่าอกลักษณะยืนเท้าสะเอวอยู่ผมก็ได้กลิ่นหนึ่งที่ไม่เหม็นไม่หอมและสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกอย่างน่าประหลาดแต่ก็ได้ผ่านตรงนั้นไปจุดเทียนที่อื่นต่อ
จากนั้นก็กลับไปนั่งคุยกับคนอื่นที่เดิมคราวนี้พอรอบๆมันสว่างขึ้นหันมองรอบตัวอีกครั้งก็ถึงกับขนลุกเพราะหุ่นแต่ละตัวไม่ว่าจะหุ่นคนหรือหุ่นสัตว์ที่ตั้งอยู่รอบๆตอนนี้มันหันมาทางพวกเราเป็นตาเดียวกันหมดพอมองดูดีๆก็เหมือนกับว่าพวกมันมีชีวิตยังไงก็ไม่รู้จะว่าแปลกก็แปลกนะครับแต่คิดว่าคงเป็นเรื่องบังเอิญก็น่าจะได้เหมือนกันวันต่อมาพวกเราออกไปปั้นพระพุทธรูปที่วัดตามที่ได้รับมอบหมายจังหวะที่แวะไปเข้าห้องน้ำผมก็ได้เจอกับลุงคนสวนอีกครั้งเพราะแกมาถวายสังฆทานที่วัดนี้ด้วยความที่เริ่มตังหิดใจกับบ้านหลังนั้นขึ้นมาแล้วผมจึงทักถามแกแล้วคุณจะเชื่อไหมล่ะว่าบ้านหลังนั้นมันมีอะไรอยู่ก็ลองเล่ามาก่อนเถอะลุงแล้วแกก็เล่าให้ผมฟังครับว่าหลังจากที่ช่างปั้นผู้เป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตไปแล้วบ้านหลังนั้นก็ถูกทิ้งร้างเรื่อยมาจนผ่านเข้าปีที่2เรื่องประหลาดมันก็เกิดขึ้นเมื่อปีก่อนมีอยู่เย็นวันหนึ่งแกกำลังยืนพ่นยาฆ่าหญ้าอยู่ที่สวนมะม่วงข้างๆบ้านนั่นแหละและไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นสักคนแต่ระหว่างที่กำลังพ่นยาฆ่าหญ้าอยู่หูก็ได้ยินเสียงคนพูดแว่วๆแต่ฟังชัดอยู่คำเดียวเต็ม2 หูนั่นคือคำว่าเหม็นยาโว้ยแกถึงกับหันซ้ายหันขวาเพื่อดูว่าใครอยู่แถวนั้นและแน่นอนว่าไม่มีใครอยู่เลยรอบตัวมีแต่ความเงียบวังเวงแล้วก็หันไปเจอหุ่นปูนปั้นที่ลักษณะเหมือนเด็กผู้ชายกำลังยืนอยู่และกำลังชี้นิ้วมาทางแกถึงกับสะดุ้งและขนลุกขึ้นมาทั้งตัวมันน่ากลัวตรงที่ว่าแกมาที่สวนมะม่วงบ่อยๆก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีหุ่นเด็กผู้ชายคนนั้นอยู่เลยแถมยังชี้นิ้วมาทางแกพอดีด้วยจากนั้นแกก็รีบเดินไปทางอื่นทันทีนี่เป็นเหตุการณ์ที่แกเจอมากับตัวครับนอกจากนี้แกบอกว่าชาวบ้านในละแวกเขาก็เจอดีที่บ้านหลังนั้นเหมือนกันพอเล่าจบลุงแกก็ถามผมกลับมาแล้วคุณล่ะเห็นหุ่นปั้นเด็กผู้ชายไหมก็มีนะลุงแต่ไม่ได้ชี้นิ้วแค่ยืนเท้าสะเอวอะแปลกไหมล่ะเพราะที่ลุงเห็นนั่นมันชี้นิ้วมาด้วยนะสิ่งที่ลุงแกพูดทำเอาผมอึ้งและหยุดคิดไปครู่หนึ่งเลยครับไม่ต้องพูดก็รู้กันว่าหุ่นเด็กผู้ชายตัวนี้มันน่าขนลุกขนาดไหนจากนั้นเราก็เดินแยกย้ายกันไปพอเข้าห้องน้ำเสร็จผมก็กลับไปช่วยคนอื่นปั้นพระพุทธรูปต่อแต่เรื่องที่ได้ฟังมาผมไม่ได้บอกใครเพราะคิดว่าคงไม่มีใครสนใจหรอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าไร้สาระหลังจากขึ้นโครงและปั้นพระออกมาจนได้สัดส่วนที่เหมาะสมแล้วถึงตรงนี้ช่างใหญ่ก็ฝากให้ทุกคนเก็บรายละเอียดต่อส่วนตัวแกบอกว่าจะกลับไปทำธุระที่บ้านว่าแล้วแกก็ขับรถออกจากวัดไปเวลาผ่านไปจนถึงตอนเย็นงานปั้นพระพุทธรูปกับพญานาคก็เสร็จไปเกือบ 70% แล้วยังเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต้องมาไล่เก็บในวันต่อไปพวกเรารอช่างใหญ่อยู่นานแต่ก็ไม่มารับสักทีจึงพากันเดินกลับบ้านไปเองและระหว่างทางก็แวะซื้อกับข้าวไปด้วยพอไปถึงที่บ้านก็พบว่าช่างใหญ่กำลังเก็บรายละเอียดและตกแต่งหุ่นอาจารย์ของแกอย่างตั้งอกตั้งใจไม่มีใครทักถามอะไรแกต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอาบน้ำและจัดแจงกับข้าวกับปลาจนกลางคืนที่เรามานั่งล้อมวงกินข้าวกันช่างใหญ่ได้ฝากงานไว้ว่าตัวเองจะขอปั้นหุ่นอาจารย์อยู่ที่บ้านส่วนคนอื่นให้ไปทำงานที่วัดแล้วถ้าเสร็จแกจะออกไปตรวจงานให้อีกทีซึ่งทุกคนก็ตกลงและไม่ได้ถามอะไรต่อคืนนั้นเรานั่งอยู่ต่อไม่ดึกก็แยกย้ายกันเข้านอนที่เต็นท์ใครเต็นท์มันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ที่ผมยังนอนลืมตาอยู่ก็ได้ยินเสียงคนคุยกันดังแว่วมามันเหมือนเสียงคนซุบซิบกันอยู่ข้างนอกเต็นท์ผมพยายามจับใจความแล้วแต่ฟังไม่รู้เรื่องคิดว่าพี่อ่างกับพี่กบคงออกมาคุยกันจึงพลิกตัวหันข้างหนีเพื่อจะหลับแต่แล้วพี่กบก็เรียกชื่อผมเบาๆ2 ครั้งผมจึงขานรับ
ไอ้มอสมึงคุยกับใครวะเปล่าพี่ไม่ได้คุยกับใครเลยแล้วพี่กบก็เงียบไปครับพอนอนต่อไปสักพักก็ได้ยินเสียงคนคุยกันอีกคราวนี้ผมยกหัวขึ้นแล้วมองออกไปทางประตูเต็นท์ในความสว่างลางๆของแสงเทียนนั้นผมไม่เจอใครอยู่ข้างนอกสักคนแต่สิ่งที่ผมคิดว่าแปลกก็คือคราวนี้หุ่นปั้นรูปผู้หญิง1 ตัวรูปเสือ1 ตัวและรูปงูอีก1 ตัวมันได้หันหน้าเข้าหากันเป็นกลุ่มเหมือนคนกำลังจับกลุ่มยืนคุยกันผมยังจำได้ว่าเมื่อคืนวานหุ่นปั้นพวกนั้นยังหันหน้ามาทางเราอยู่เลยและไม่เห็นว่าจะมีใครไปเคลื่อนย้ายพวกมันด้วยขณะที่กำลังคิดสายตาก็มองไปรอบๆและผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัวจนใจหายวาบเมื่อศพเข้ากับดวงตาคู่หนึ่งสีแดงฉานมันเป็นดวงตาของหุ่นปั้นเด็กผู้ชายที่ยืนเท้าสะเอวและจ้องมองมาทางผมโดยตรงซึ่งดูเหมือนกับจ้องอยู่นานแล้วด้วยผมขยี้ตาตัวเองดูอีกครั้งคราวนี้ไม่เห็นแสงจากตาคู่นั้นแล้วแต่หน้าของมันยังมองมาทางนี้เหมือนเดิมดูยังไงก็ขนลุกไม่หายผมจึงรีบล้มตัวลงนอนในเต็นท์ทันทีแล้วผ่านไปไม่นานนี่แหละอยู่ๆผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นอีกเพราะได้ยินเสียงคนเรียกที่หน้าเต็นท์เฮ้ยไอ้หนุ่มมึงตื่นได้แล้วออกมาแล้วเจ้าของเสียงก็เอาไม้ฟาดประตูเต็นท์เพื่อปลุกผมพอลืมตาขึ้นก็พบว่าข้างนอกสว่างโพล่งเหมือนมีคนก่อกองไฟวินาทีนั้นเองที่เห็นเงาคนพาดตรงเต็นท์มีลักษณะเป็นคนแก่หลังค่อมและถือไม้เท้ายังไม่ทันเอกใจอะไรเพราะเป็นจังหวะเดียวกับที่มองลอดประตูเต็นท์ออกไปแล้วเห็นไฟกำลังไหม้กองขยะลามไปถึงกองกิ่งไม้แห้งข้างนอกผมรีบถลำตัวออกไปจากเต็นท์เป็นจังหวะเดียวกับที่คนอื่นๆก็ทยอยออกมาปรากฏว่าไฟไหม้บริเวณที่เราพักครับและเริ่มลามไปทางอื่นด้วยไม่ต้องพูดอะไรมากต่างคนต่างรีบวิ่งไปหยิบถังน้ำมาดับไฟกันให้วุ่นวายไปหมดไม่กี่นาทีก็ดับไฟจนสนิทครับชั่วเวลาหนึ่งที่เรายังไม่หายตกใจและไม่ได้คุยอะไรกันมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังเงียบพลันทุกคนก็ได้ยินเสียงคนเดินและเสียงไม้กระทบพื้นจนเราต้องหันไปมองทางห้องหนึ่งแทบจะพร้อมกันในความมืดสลัวนั่นเองมีร่างเงาของคนแก่เดินหลังไวๆหายเข้าไปในห้องที่มีรูปปั้นอาจารย์ของช่างใหญ่อย่างเงียบๆทุกคนถึงกับยืนนิ่งไม่มีใครพูดทักอะไรเลยมีแต่เพียงช่างใหญ่คนเดียวเท่านั้นที่ยกมือขึ้นไหว้ก่อนจะกลับเข้าเต็นท์ไปโดยไม่พูดไม่จาจากนั้นทุกคนก็กลับเข้าเต็นท์ใครเต็นท์มันเช้าวันต่อมาเราถึงจะมาคุยเรื่องนี้กันครับโดยเรื่องที่พูดถึงคือเรื่องที่ว่ามีคนแก่มาเรียกให้ตื่นซึ่งพี่กบกับพี่อ่างก็โดนเรียกให้ตื่นเหมือนกันแล้วเราก็เห็นมากับตาของตัวเองแล้วว่าเป็นคนแก่ลักษณะเหมือนอาจารย์ของช่างใหญ่ซึ่งไม่น่าเชื่อครับว่าผ่านมาป่านนี้วิญญาณของแกยังไม่ไปไหนและพอพูดถึงตรงนี้ช่างใหญ่ก็ไปเปรยขึ้นมาเดี๋ยวพี่ปั้นรูปแกให้เสร็จแกคงได้ไปแล้วล่ะรู้ได้ไงพี่เขามาเข้าฝันพี่เหรอพี่กบถามสวนออกไปช่างใหญ่ก็ตอบว่าใช่ทันทีและเล่าให้ฟังว่าคืนแรกที่มานอนอาจารย์ของแกมาเข้าฝันบอกให้ช่วยปั้นรูปแกให้เสร็จและปั้นหุ่นตัวอื่นๆที่เหลือค้างไว้ด้วยเพื่อที่แกจะได้หายห่วงสักทีนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมช่างใหญ่ถึงปล่อยงานให้พวกเราทำและกลับไปปั้นรูปของอาจารย์จากนั้นผมก็ได้โอกาสถามต่อว่ารูปปั้นเด็กผู้ชายคนนั้นเป็นใครช่างใหญ่บอกว่านั่นคือหลานของอาจารย์ซึ่งเสียไปก่อนอาจารย์ตั้งหลายปีด้วยความอาลัยอาวรณ์อาจารย์แกจึงปั้นหุ่นหลานของแกไว้ตรงนี้ผมยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยนะครับว่าเจอดีมาอย่างไรบ้างช่วงเช้าของวันนั้นเราได้ช่วยกันปั้นรูปหุ่นที่เหลือและรูปปั้นของอาจารย์จนเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็ยกไปถวายไว้ที่วัดพอถึงกลางคืนเราก็ไม่เจออะไรที่บ้านหลังนั้นอีกเลยครับจากนั้นพวกเราก็อยู่ทำงานที่วัดจนเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็เดินทางกลับถึงชัยนาทอย่างปลอดภัยดี